สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุบูสุคนนะครับเนาะเอานะครับนะนี่ก็พามากินแบบต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นะครับนะแวะซื้อตลาดนะพี่น้องเออพอดีแวะไปซื้อของใส่เครื่องครัวเครื่องหยังนะครับนะพวกสบู่พวกน้ำปลาพวกไอ้ปลาร้านะครับน้ำยาล้างห้องน้ำนี่ก็น้ำมันพืชนะครับนะยาปลาพนุ่มนะครับสไลด์อ่านะครับไว้นี้มาไปเดี๋ยวเขา นะกินเขาแซ่บเลยนะครับเนาะโอ้ยขอซิมก่อนนะครับนะเขาบอกว่ารสจัดสันเกี่ยวกรีดแล้วพี่น้องเลยมาได้ครับพูดจังหน่อยก่อนวะพอแบบเป็นยากระใสไปกินข้าวแซ่บนะครับมาได้แซ่บน้ำกันรสเปิดตีนไก่ตีนใหญ่ๆยาวๆโอ้เปื่อยดีครับพี่น้องเลยใส่เลยละอาหารปากก็มาไปเส็ดปากเส็ดมือนะพี่น้องเลยมา ก็เมาข้างแล้วไปเห็นงานบางส่วงน่ะหิวข้าวแห้งๆไปไปเต้นรถแห่มาอืมใส่บุหรี่ด้วยเช็ดกู
ตุ่มจนกระดูกอ่อนคนนี้ครับตุ่มเอาไว้ตุ่มแบบนี้ครับข่อยบ่ค่อยมีเวลามือกินอีกไหมคือลืมตัดเด็บ โอ้